สวัสดีครับท่านทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับผมก็เรารับบรีฟมาจากพี่ตีนะครับให้บทมาเป็นเล่มเลยไปอ่านมาซะแล้วคิดว่าจะมีเพลงไหนที่เหมาะกับบทละครนี้แกก็จะเล่าเรื่องด้วยเราเริ่มพื้นฐานนะตัวละครพัฒนาไปยังไง มีมุมไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของการสู้ชีวิตเรื่องของความรักเรื่องของอุปสรรคอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายก็คือพี่ตีเขาอยากได้ความร็อกจากทัตทูคอนเลอร์อันนี้ก็คือน่าจะร็อกที่สุดละเท่าที่เกิดขึ้นคือต้องบอกว่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเรียกว่าร็อกที่สุดในทัตทูคอนเลอร์แล้วนะครับที่เคยทำมานะครับก็คือได้ค่อนหนักเลยได้โจทย์คือใครที่ได้ฟังซาวเนี่ยจะรับรองว่าถ้าขึ้นอินโทรมาเนี่ยเดาไม่ถูกแต่ถูกกันเลยแน่นอนก็จริงๆขอบคุณนะครับที่เลือกแททูคัลเลอร์นะครับแล้วซีรีส์แบบทางนี้แล้วก็คือมาใช้แบบวงแบบแททูคัลเลอร์แบบเนี้ยซึ่งแบบเราก็คิดว่าเฮ้ยเรายังอยู่ในกลุ่มที่แบบว่าทุกคนฟังเพลงเราได้แบบขนาดนั้นเชียวเหรออะไรเงี้ยนึกว่าเราแก่ไปแล้วซะอีกอะไรเงี้ยเพลงมันก็ล็อกแล้วก็เพราะเข้ากับแจ็คกับโจ๊กเกอร์ดีนะล่าสุดที่ทัตทูคัลเลอร์เคยร้องเพลงประกอบละครเนี่ยเมื่อ10ปีที่แล้วครับแต่ก็ซีรีส์เนี่ยถ้าเป็นเรื่องซีรีส์เลยเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยครับผมเอาเรื่องของดนตรีก่อนก็จะมีความร็อกบางอย่างแต่ก็เราจะไปหนักสุดทางจริงๆอ่ะก็อาจจะไม่ไหวเพราะว่าด้วยมีความป๊อปผสมอยู่บ้างในเชิงของฮาร์โมนีของคอร์ดอะไรอย่างงี้นิดนึงแต่จังหวะอะไรเราก็จะให้มันคึกคักใช่มั้ยครับส่วนเนื้อเพลงก็จะพูดถึงตอนแรกจะเล่าเรื่องแบบว่าคนที่ดูเหมือนกับว่าต้อยต่ํานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการใช้คําแบบมีแค่อากาศแต่ยังไม่เคยมีโอกาสอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ร่วมในสังคมแต่ไม่ใช่คนสําคัญอะไรเงี้ยจะให้พูดถึงว่าแบบเราไม่ได้เป็นคนสําคัญอะไรเป็นเหมือนตัวประกอบไม่มีใครรับประกันใช้ประกอบกับประกันใช้เดียวดายกับดวงดาวนี่ชอบนี่ตลกดีแต่ก็ใส่ไปไม่ได้เป็นวิสาดไม่มีเวทมนต์วิเศษใช่ แต่มีแค่ใจดวงหนึ่งที่มีให้คนพิเศษไงก็คือเรื่องในวิธีการเขียนเนี่ยประมาณนี้แล้วก็เล่าเรื่องว่าเนี่ยคนที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตื่นขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราต้องการได้โดยที่มีคนข้างๆที่เราไว้ใจที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยแค่เป็นคนธรรมดาก็สามารถสู้และฝ่าฟันไปถึงแบบจุดมุ่งหมายของชีวิตได้ก็ใจไม่ได้อยากจะให้เป็นเพลงรักขนาดนั้นครับแต่ก็อยากเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วรู้สึกว่าคึกขึ้นมาครับแต่ก็มีหยอดความรักนิดนึงเพื่อจะได้เข้ากับตัวหนังด้วยนี่ครับผมฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับแททูคัลเลอร์ตั้งใจทำกันมากเลยเป็นลุคใหม่ของแททูคัลเลอร์ที่ทำเพลงร็อกแบบนี้ในหนังแบบนี้นะครับครับผมติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์นะครับแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์ด้วยนะครับรับรองว่าสนุกสนานทุกตอนแน่นอนแล้วไปฟังเพลงแททูคัลเลอร์อีกยิ่งคึกขึ้นไปใหญ่ครับติดตามได้นะครับ